คุณเคยนั่งเฉยๆแล้วเผลอหักนิ้วไหมแล้วก็มีคนหันมาบอกทันทีว่าอย่าทำเดี๋ยวข้อเสื่อมแต่รู้ไหมครับเสียงนั้นไม่ได้เกิดจากกระดูกชนกันเลยในข้อต่อเรามีน้ำหล่อเลี้ยงข้างในมีแก๊สละลายอยู่เหมือนน้ำอัดลมพอเราดึงนิ้วแรงๆความดันลดหวบแก๊สเลยรวมตัวกันเป็นฟองทันทีฟองแก๊สเหล่านั้นระเบิดเสียงกรอบที่ได้ยินคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า cavitation ถึงจะอยากหักซ้ำให้มีเสียงก็ทำไม่ได้ในทันทีต้องรอถึง20นาทีให้แก๊สละลายกลับไปแทนของเหลวก่อนและข่าวดีของคนที่ชอบหักนิ้วก็คืองานวิจัยบอกว่าหักนิ้วเล่นไม่ทำให้ข้อเสื่อมดังนั้นสบายใจได้นะทุกคน